ยอมสู้ดีกว่าจะหลบอยู่แบบนี้แต่ฉันไม่อยากให้คุณตายแล้วคุณจะโง่ยอมตายแทนที่จะจับนายสิทธาเข้าคุกอย่างนั้นเหรอแต่ว่าไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้นอยู่เงียบๆให้พวกมันไปก่อนแล้วเราค่อยไปบอกคุณพิเชษฐ์ว่าพวกมันอยู่ที่นี่ท่านจะอยู่จับพวกมันที่กับแกเดี๋ยวก่อนไอ้ทิศคือไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคุณพิเชษฐ์ฉันจะพาคุณสาธิตไปที่ปลอดภัยเองค่ะครูฝากดูแลคุณสาธิตด้วยนะ